ครับวันนี้มาดูชุดฟิวเจอร์คิดหรือชุดคิดฮะที่เด็กๆเขาทำกันนะตอนเรียนปวชฮะสามารถเอามาช่วยชีวิตได้อย่างเช่นไม่ไปตีรันฟันแทงใครหรือพกอาวุธหรือเสพยาเพราะว่าจะจำเสียงไซเรนได้ฮะเสียงรถตำรวจฮะเสียงรถหวอฮะหรือถ้าเคยเจอเด็กเกเรก็ไปแจ้งตำรวจได้ฮะยิ่งตะโกนห้ามด้วยยิ่งดีฮะได้บุญเนี่ยฮะ จบกันนะฮะชุดไซเรนตำรวจนะฮะ